ลองนึกภาพสนามรบในยุค 2030 ดูสิครับ แบบว่าทหารราบเดินลาดตระเวนโดยมีฝูงโดรนบินคุ้มกันอยู่บนฟ้ามีระบบ AI คอยวิเคราะห์พิกัดของศัตรูแบบเรียลไทม์เลย อือหือภาพมันดูเป็นแนวไซไฟล้ำยุคมากเลยนะคะ ใช่ครับ แต่คือพอเปิดกระเป๋าเป้ของทหารคนนั้นดูเนี่ย แทนที่จะเจอแค่อุปกรณ์ไฮเทคกลับมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้วก็คู่มือการเลี้ยงหมูซ่อนอยู่ด้วย หืม คู่มือเลี้ยงหมูเหรอคะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ คือวันนี้เราจะมาเจาะลึกซึ่งมันจะมาพลิกความเข้าใจของเราอย่างสิ้นเชิงเลย แบบว่าความมั่นคงของชาติยุค 4.0 เนี่ยอาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่ห้องแลบอาวุธเสมอไป แต่มันอาจจะเริ่มที่แปลงผักหลังค่ายทหารแทนถูกไหมคะ ถูกต้องเลยครับ ทางรวมเป้าหมายและงานจุดสุม หรือพูดง่ายๆก็คือแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพประชาชนลาวครับ น่าสนใจมากค่ะ และเพื่อความชัดเจนก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดนะคะ ใช่ครับ เราต้องย้ำตรงนี้ไว้ก่อนเลย ค่ะ คือเราไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุน วิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าตัดสินจุดยืนทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เราสนใจคือกลไกและเหตุผลเบื้องหลังค่ะ ว่ากองทัพของประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเขามีวิธีประเมินความเสี่ยงยังไง อือหือแล้ววางแผนเอาตัวรอดแบบไหน ในสภาวะที่โลกกำลังปั่นป่วนใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ในสภาวะที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกกำลังผันผวนอย่างหนักแบบนี้ เอาล่ะ เรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันครับ เริ่มจากภาพกว้างที่สุดก่อนเลย อ่านบันทึกของกัปตันเรือเลยครับ กัปตันเรือที่กำลังเจอมรสุมหรือเปล่าคะ แบบนั้นเลยครับ คือกัปตันมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเห็นพายุลูกใหญ่ระดับโลกกำลังตั้งเขา ทั้งพายุของการเข้าสู่โลกพหุขั้วอำนาจ การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็พายุเทคโนโลยีอุตสาหกรรม 4.0 ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ แบบในขณะที่มือกำลังจับพวงมาลัยฝ่าพายุข้างนอกเนี่ยสายตากลับต้องก้มมองรอยรั่วที่ก้นเรือตัวเองด้วย อ่ารอยรั่วที่ก้นเรือนี่เปรียบเทียบถึงปัญหาภายในประเทศใช่ไหมคะ ใช่ครับ อย่างตรงไปตรงมาถึงปัญหาความยากลำบากทางเศรษฐกิจ และก็วิกฤตหนี้สินภายในประเทศครับ โอ้โห การเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงแบบนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่เนี่ยกองทัพกำลังส่งสัญญาณว่าความมั่นคงรูปแบบใหม่ เริ่มต้นที่การประเมินความเสี่ยงอย่างตรงไปตรงมาค่ะ อือหือมันตรงไปตรงมายังไงบ้างครับ ขยายความนิดหนึ่ง คือถ้าเราลองแยกย่อยคำว่าพหุขั้วอำนาจในบริบทนะคะ มันหมายความว่าโลกไม่ได้มีมหาอำนาจเบอร์หนึ่งเพียงคนเดียว ที่คอยกางร่มคุ้มครองความมั่นคงให้อีกต่อไปแล้วค่ะ แบบว่าโลกมีหลายขั้วมีหลายศูนย์กลางอำนาจที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ ใช่ค่ะ ซึ่งสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนานี่คือสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้เลย และก็อันตรายที่สุดด้วย พอมาบวกกับรอยรั่วที่ก้นเรือ หรือว่าปัญหาเศรษฐกิจภายในอย่างที่เปรียบเทียบไปเนี่ยมันทำให้สมการความมั่นคงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ แปลว่ากองทัพไม่สามารถมองเรื่องความมั่นคง เป็นแค่เรื่องของการซื้ออาวุธหรือกำลังทหารได้อีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ต้องมองว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยคือภัยคุกคามระดับชาติที่รุนแรงเทียบเท่า หรืออาจจะมากกว่าการโจมตีจากภายนอกเสียอีกค่ะ แต่นั่นแหละครับที่ทำให้เกิดความสงสัยเรื่องเศรษฐกิจแบบตรงไปตรงมาขนาดนี้ ในทางยุทธศาสตร์แล้วเป็นมุมมองที่น่าคิดค่ะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นความอยู่รอดของยุทธศาสตร์เนี่ยจึงขึ้นอยู่กับการประเมินความเป็นจริงอย่างโหดร้ายที่สุดเลยค่ะ คือถ้าหลอกตัวเองว่าเศรษฐกิจยังดีเยี่ยมทรัพยากรยังมีเหลือเฟือแผนการทั้งหมดก็จะพังตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยค่ะ เก็ตเลยครับ มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ รู้ว่าตัวเองกำลังทำสงครามบนข้อจำกัด ไม่ใช่ทำสงครามบนจินตนาการใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ สิ่งที่กัปตันเรือตัดสินใจทำก็ยิ่งน่าติดตามครับ เราจะเห็นว่าวิธีจัดการกับความท้าทายนี้ไม่ใช่การกู้เงินมาซื้อเรือลำใหม่ หรือว่าทุ่มงบไปกับอาวุธล้ำยุคเป็นอันดับแรกนะครับ ต้องจงรักภักดีต่อพรรค 100% ครับ ควบคู่ไปกับการต้านทานกลุ่มอิทธิพลปรปักษ์หรือพวกความไม่สงบในประเทศด้วย เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ว่า โครงสร้างเชิงอุดมการณ์มันทำงานยังไงในสมรภูมิยุคใหม่ค่ะ คือการระบุเป้าหมายตัวเลขแบบนี้เนี่ยมันคือการออกแบบโครงสร้างที่ต้องการฝังระบบการควบคุมทางการเมือง ลงไปในระดับที่เล็กที่สุดของกองทัพเลยนะคะ แบบเจาะลึกไปถึงระดับรากหญ้าของหน่วยทหารเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ลองจินตนาการถึงเส้นใยประสาทที่เชื่อมต่อจากสมองส่วนกลาง กระจายไปจนถึงปลายนิ้วทุกนิ้วดูสิคะ
เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่านิ้วนั้นจะไปสัมผัสกับอะไร มันจะยังคงรับคำสั่งจากสมองส่วนกลางอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ โอ้โหเห็นภาพเลยครับค่ะในมุมมองของยุทธศาสตร์นี้ความเสี่ยงจากการล่มสลายภายในที่มาจากความเปราะบางทางเศรษฐกิจหรือการแทรกแซงทางข้อมูลข่าวสารคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะดังนั้นการยึดโยงอุดมการณ์แบบ100%จึงทำหน้าที่เสมือนระบบป้องกันภัยทางไซเบอร์ทางจิตวิทยาเพื่อไม่ให้กำลังพลไขว้เขวค่ะแต่ตรงนี้แหละครับที่เป็นแกนหลักของความขัดแย้งเลยลองคิดตามสภาพความเป็นจริงดูนะครับแบบในโลกยุคอุตสาหกรรม 4.0 หรือสงครามสมัยใหม่เนี่ยมันคือยุคที่เรียกร้องการตัดสินใจที่รวดเร็วมากหน้างานต้องมีความยืดหยุ่นสุดอืมคิดนอกกรอบด้วย ๆใช่ครับต้องคิดนอกกรอบแล้วก็ตัดสินใจแบบกระจายศูนย์การบูรณาการความฉลาดทางยุทธวิธีเข้ากับระเบียบวินัยที่แข็งทื่อเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากในทางปฏิบัติค่ะ แล้วเขาแก้ปัญหานี้ยังไงครับในยุทธศาสตร์นี้กลไกที่เขาพยายามจะใช้มักจะมาในรูปแบบของการแบ่งแยกส่วนค่ะ หมายความว่าเขาจะมองเทคโนโลยีหรือทักษะยุค 4.0 เนี่ยว่าเป็นเพียงเครื่องมือหรือฮาร์ดแวร์ที่ต้องฝึกฝนให้เชี่ยวชาญอ่าแยกเครื่องมือออกจากการตัดสินใจใช่ไหมครับใช่ค่ะ แต่ในแง่ของทิศทางหรือซอฟต์แวร์ในการตัดสินใจ ว่าจะใช้เครื่องมือเหล่านั้นเมื่อไหร่ กับใคร และเพื่อเป้าหมายอะไร สิทธิ์ขาดจะต้องอยู่ที่ศูนย์กลางทางการเมืองเท่านั้นค่ะ โหแต่ในสถานการณ์จริงที่พลิกผันเร็วมากระบบที่ต้องรอการอนุมัติแบบนี้มันย่อมเสียความได้เปรียบทางเวลาไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับแน่นอนค่ะ เขายอมเสียความเร็วแลกกับความแน่นอนค่ะ เพราะเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด หากไปอยู่ในมือของกองกำลังที่ไม่จงรักภักดี ย่อมกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธของศัตรูเสียอีกค่ะ อ๋อแปลว่าพวกเขายอมให้ทหารเดินหมากช้าลงได้1 ก้าวตราบใดที่ยังเดินบนกระดานที่พรรคกำหนดไว้นั่นเองเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ซึ่งพอพูดถึงการเอาตัวรอดจากข้อจำกัดทางทรัพยากรมันมีอีกเป้าหมายหนึ่งเนี่ยกระโดดข้ามเรื่องเทคโนโลยีไปสู่เรื่องที่พื้นฐานสุดๆเลยและนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆครับเรื่องไหนคะเนี่ยคือในหมวดงานพลาธิการและเทคนิคครับนอกจากการพูดถึงการอัปเกรดโรงเรียนในร้อยแล้วว่าภายในปี 2030 กองทัพต้องสามารถพึ่งพาตนเองด้านการผลิตอาหารได้ครับโอ้การผลิตอาหารเลยเหรอคะ ใช่ครับเขาตั้งเป้าเลยนะฮะว่าต้องผลิตเนื้อสัตว์และพืชผักให้ครอบคลุมความต้องการของกำลังพลให้ได้ 60% ขึ้นไป เพื่อเป็นสวัสดิการแล้วก็รับประกันคุณภาพชีวิตทหารครับเป็นเป้าหมายที่สะดุดตามากค่ะ แล้วก็คงสร้างความประหลาดใจให้กับคนที่คุ้นเคยกับยุทธศาสตร์ทหารแบบตะวันตกพอสมควรเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับท่ามกลางแผนการรับมือภัยคุกคามระดับโลกเรากลับพบว่าแผนงานด้านการเกษตรและการปศุสัตว์ถูกบรรจุไว้อย่างเป็นทางการในฐานะภารกิจหลักของกองทัพเลยคือถ้าเรามองด้วยเลนส์ของความมีประสิทธิภาพสูงสุดแบบตะวันตก มันอาจจะดูขัดแย้งกันอย่างที่คุณว่าจริงๆค่ะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ผ่านเลนส์ของความเป็นจริงเชิงเศรษฐกิจ นี่คือกลไกการเอาตัวรอดที่ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ใช้งานได้จริงยังไงครับทั้งที่ดูน่าจะเสียเวลาฝึกต้องไม่ลืมนะคะว่าในประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณกลาโหมมหาศาล งบส่วนใหญ่ไม่ได้หมดไปกับอาวุธไฮเทคค่ะ แต่หมดไปกับค่าเสบียง เพื่อเลี้ยงดูปากท้องของกำลังพลหลายหมื่นคนในแต่ละวันต่างหาก อ่าก็จริงนะครับ ทหารก็ต้องกินต้องใช้ทุกวัน ใช่ค่ะ และเมื่อรัฐเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ การตัดงบประมาณคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หากกองทัพไม่สามารถหาอาหารเลี้ยงทหารของตนเองได้ ความหิวโหยเนี่ยแหละค่ะ จะทำลายโครงสร้างการบังคับบัญชา และมันก็จะไปบ่อนทำลายความจงรักภักดี 100%ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้จนหมดสิ้นเลยใช่ไหมครับถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ อ๋อแปลว่าแปลงผักและคอกหมูเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันคือโครงสร้างพื้นฐานที่ค้ำยันอุดมการณ์ทางการเมืองเอาไว้อีกทีหนึ่งใช่เลยค่ะ ท้องที่อิ่มคือเสาเข็มที่สำคัญที่สุดของยุทธศาสตร์ทางทหาร เป้าหมาย 60% นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ แต่มันคือการประกันความเสี่ยงเชิงเศรษฐกิจที่ทะเยอทะยานมากเลย คือการลดรายจ่ายค่าอาหารลงได้กว่าครึ่งมันแปลว่ากองทัพจะมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับถูกต้องค่ะ จะมีเม็ดเงินเหลือเฟือมากขึ้น เพื่อนำไปจัดสรรรักษาสวัสดิการด้านอื่น หรือนำไปใช้ซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ ในทางปฏิบัติเนี่ยกองทัพอาจจะไม่ได้ให้หน่วยรบพิเศษระดับแนวหน้ามาทำฟาร์มเต็มเวลาหรอกค่ะ น่าจะมีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนอยู่แล้วนะใช่ค่ะ
อาจจะเป็นการจัดการโครงสร้างภายใน เช่น ค่ายทหารส่วนหน้าอาจเน้นรบ ส่วนค่ายทหารส่วนหลังอาจปรับให้มีพื้นที่เกษตรกรรมผสมผสาน นี่คือการเปลี่ยนแนวคิดจากทหารที่เป็นเพียงผู้บริโภคทรัพยากรให้กลายเป็นผู้ผลิตทรัพยากรค่ะ เพื่อหล่อเลียนประเด็นในสภาวะที่จำกัดนั่นเอง เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำหน้าไปแค่ไหน การแก้ปัญหาแบบติดดินที่สุดก็ยังเป็นไฟต์บังคับอยู่เสมอ จริงค่ะ เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เลย แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะครับ เมื่อเราเอาแนวคิดเรื่องปากท้องและเศรษฐกิจมาขยายผลต่อ เราจะพบข้อความในหมวดที่พูดถึงสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ และมิตรประเทศครับ หมวดนี้เขาระบุไว้ยังไงบ้างคะ การระบุภารกิจในการคุ้มครองพื้นที่ที่มีความสำคัญสูง ซึ่งแบบเจาะจงลงไปเลยว่า รวมถึงเส้นทางรถไฟลาวจีน และบรรดาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษต่างๆครับ น่าสนใจทีเดียวนะคะ นี่เรากำลังเห็นการลบเส้นแบ่ง ระหว่างพื้นที่ทางยุทธศาสตร์การทหาร กับพื้นที่ทำเงินทางเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการเปลี่ยนผ่านกระบวนทัศน์ด้านความมั่นคงในศตวรรษที่ 21 ค่ะ คือในอดีต เวลาเราพูดถึงการคุ้มครองจุดยุทธศาสตร์ เรามักจะนึกถึงป้อมปราการ ฐานทัพทหาร หรือว่าพื้นที่ชายแดนใช่ไหมคะ ใช่ครับ นึกถึงอะไรที่เป็นการทหารจ๋าๆเลย โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับกระแสทุนระดับโลก ได้รับการยกระดับให้เป็นจุดยุทธศาสตร์สูงสุดเลยค่ะ เส้นทางรถไฟได้มีหน้าที่แค่ขนส่งสินค้าหรือผู้โดยสารนะคะ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่สูบฉีดเงินเข้าประเทศเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ และยังเป็นสัญลักษณ์เชิงรูปธรรมของความสัมพันธ์แบบทวิภาคีด้วย ดังนั้นการที่กองทัพรับหน้าที่คุ้มครองพื้นที่เหล่านี้จึงมีนัยยะสองทิศทางค่ะ สองทิศทางคืออะไรบ้างครับ ทิศทางแรกคือการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางเศรษฐกิจค่ะ และทิศทางที่สองคือการรักษาความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างประเทศ เพราะถ้าเกิดความไม่ปลอดภัยกับเส้นทางรถไฟ เงินลงทุนก็จะหยุดชะงัก ซึ่งจะส่งผลให้รอยรั่วที่ก้นเรือเศรษฐกิจยิ่งขยายใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะ ตรงนี้แหละครับที่มีจุดน่าสนใจมากๆ ให้เราได้ลองจับผิดดูกัน คือเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งใช้เวลาวิเคราะห์กันอย่างจริงจังเลยว่า กองทัพเขามีวิสัยทัศน์เรื่องการพึ่งพาตนเองที่แข็งแกร่งมาก หรือเทคนิคทางการทหาร พึ่งพามิตรประเทศอย่างหนักหน่วงเลยครับ ว่าจะเป็นพันธมิตรสำคัญในการฝึกอบรมการแพทย์ทหาร และการจัดหายุทโธปกรณ์แบบการต้องพึ่งภายนอก สิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ความขัดแย้งที่เกิดจากความไม่รอบคอบนะคะ แต่มันคือศิลปะในการดำเนินนโยบายแบบการป้องกันความเสี่ยงสองระดับค่ะ การป้องกันความเสี่ยงสองระดับมันทำงานยังไงครับ ระดับแรกคือระดับมหาภาคค่ะ ในโลกพหุขั้วอำนาจ การจะยกระดับโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อย่างรถไฟ หรือเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ใช่สิ่งที่ประเทศกำลังพัฒนาจะสร้างขึ้นมาจากศูนย์ได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยต้องพึ่งพาเงินทุนกับเทคโนโลยีจากภายนอก ใช่ค่ะ การพึ่งพากระแสทุนจากชาติพันธมิตรจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กองทัพเลยต้องรับบทเป็นผู้พิทักษ์สินทรัพย์เหล่านี้ เพื่อให้เศรษฐกิจยังเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ แล้วระดับที่2ล่ะครับคืออะไร ระดับที่ 2 คือระดับจุลภาค หรือระดับรากหญ้าค่ะ ผู้วางแผนยุทธศาสตร์เขาตระหนักดีว่า การพึ่งพาภายนอกมากเกินไปย่อมสร้างความเปราะบางอย่างรุนแรง หากวันใดวันหนึ่งเกิดความขัดแย้งที่ทำให้ชายแดนปิด โครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นอาจจะหยุดทำงานทันทีเลยนะคะ ผมเริ่มเก็ตแล้วครับ ดังนั้นแนวคิดเรื่องทหารทำการเกษตรและผลิตอาหาร 60%จึงเป็นตาข่ายรองรับความปลอดภัยชั้นสุดท้ายค่ะ มันเป็นการอุดช่องโหว่ซึ่งกันและกัน ยอมรับเทคโนโลยีจากภายนอกเพื่อผลักดันประเทศ แต่ก็ต้องเตรียมหน้าดินของตัวเองให้พร้อมปลูกอาหารด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าหากความช่วยเหลือจากโลกภายนอกถูกตัดขาด กองทัพก็ยังมีเสบียงหล่อเลี้ยงตัวเองไม่ล่มสลายใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ และยังสามารถรักษาโครงสร้างการบังคับบัญชาเอาไว้ได้ด้วยค่ะ โอ้โห เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้เห็นภาพการเลี้ยงตัวบนเส้นลวดที่แบบน่าหวาดเสียวแต่น่าทึ่งมากครับ คือต้องเดินหน้าเกาะเกี่ยวความร่วมมือระดับโลกเพื่อไม่ให้ตกขบวนรถไฟ แต่เท้าอีกข้างก็ต้องจิกดินยึดหน้าดินเอาไว้ให้แน่นที่สุด ใช่ค่ะ เผื่อว่าวันหนึ่งรถไฟขบวนนั้นมันหยุดวิ่งกระทันหัน หากเราถอยกลับมามองภาพรวมทั้งหมดของเนื้อหาที่คุยกันมานะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างทางทหารทั่วไปแล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องซื้ออาวุธแน่นอนค่ะ แต่มันคือตำราการบริหารความเสี่ยงขั้นสูงสุดเลย ใช่ครับ มันเป็นการผสมผสานระหว่างการตระหนักรู้ถึงเกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับสูง การพยายามบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับวินัยทางอุดมการณ์แล้วก็สุดท้ายคือการถูกหล่อเลี้ยงด้วยยุทธวิธีเอาชีวิตรอดที่ติดดินที่สุด อย่างการทำการเกษตร ซึ่งไม่ว่าบริบทจะเป็นองค์กรระดับประเทศหรือองค์กรธุรกิจทั่วไปนะคะ ข้อมูลนี้ทิ้งประเด็นให้น่าขอบคิดต่อจริงๆค่ะ ว่าในสภาวะที่โลกผันผวน การมีรากฐานที่พึ่งพาตัวเองได้คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ เห็นด้วยเลยครับ และก่อนที่เราจะจบการสนทนากันในวันนี้นะคะ ดิฉันมีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราวิเคราะห์และอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิด ให้ลองนำไปจินตนาการต่อดูค่ะ น่าสนใจครับ ลองว่ามาเลยครับ คือท่ามกลางกระแสของกองทัพทั่วโลก ที่กำลังแข่งกันพัฒนาระบบอาวุธไฮเทค การสั่งการผ่านดาวเทียมหรือว่า AI ทางการทหารเนี่ยน่าสนใจทีเดียวหากเราลองคิดตามว่า สมมุติพรุ่งนี้โลกเกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่ทำให้ระบบห่วงโซ่อุปทานล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์แบบ แบบว่าอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาด การขนส่งเสบียงข้ามแดนหยุดชะงักไปเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคำถามคือจะมีกองทัพสุดล้ำสมัยในโลกสักกี่ประเทศ ที่ทหารระดับปฏิบัติการสามารถหาเลี้ยงปากท้องของหน่วยตัวเองได้จริงๆ โดยไม่ต้องรอเสบียงจากส่วนกลาง และยังคงรักษาวินัยเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น อือหือเหมือนกับที่ยุทธศาสตร์ของกองทัพประเทศกำลังพัฒนาแห่งนี้ พยายามจะเตรียมการเอาไว้ ใช่เลยค่ะ ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ นั่นสิครับ เป็นมุมมองที่ทำให้ภาพลวงตาของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยดูบังเบาลงไปถนัดตาเลยนะครับ บางทีในสมรภูมิที่โหดร้ายและคาดเดาไม่ได้ที่สุด รากฐานความมั่นคงที่ทรงพลังที่สุด อาจไม่ได้ลอยอยู่บนเครือข่ายดาวเทียมในอวกาศ แต่ว่าฝังรากลึกอยู่ในผืนดินที่เรายืนอยู่นี่เอง เป็นบทสรุปที่เห็นภาพและเตือนสติได้ดีมากเลยค่ะ การปรับตัวและการเอาตัวรอดในระดับโครงสร้างได้เป็นอย่างดีเลย หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ แล้วพบกับการเจาะลึกข้อมูลในแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ